สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวนะคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยระเบียงหลังห้องเป็นวิวสระว่ายน้ำนะคะแต่ฝนก็ยังไม่หยุดตกเลยค่ะแต่ในห้องสวยมากอะทุกคนมูฟออนไม่ได้จริงๆ
คนหิวหนึ่งดูดิตอนนี้เรากลับเข้ามาอยู่ในห้องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศข้างนอกกันว่าเป็นยังไงมีคนอยู่ครับผมโอ้ยทุกคนเห็นไหมคะสระว่ายน้ำสีสวยมากสระว่ายน้ำลึก 1.2 เมตรนะคะ ตรงนู้นมีโซนของเด็กด้วย มีบันไดให้เดินลงไปชายหาดกันหาดเนี่ยตรงนี้ดูสวยเลยเดินยากมากดิมาดิ
เป็นหน้าที่พักเรานะคะพัทราสูงค่ะ แล้วเราก็ออกทะเลอยู่ด้านหน้าเลยนะคะทุกคนใกล้มากๆอุ๊ยมีร้านโจ๊กเมื่อเช้านี่เลยเดี๋ยวไปนั่งกินกันนะคะไปนั่งกิน หลังเรากินโจ๊กเสร็จเดี๋ยวเรากลับที่พักกันนะคะ โยมาจากบ้านละจ้าทานข้าวมาอิ่มแล้วก็ทานกาแฟจ้าได้ค่ะพรุ่งนี้อีกวันก็ได้นะคะใช่ว้ายจ้ะ สภาพห้องก็จะเล็กนิดนึงทุกคนคะเราขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ